โอเคครับท่านผู้ชมเรามาอยู่กันในด่านแรกนะครับในแมตช์แรกในด่านรางรถไฟมรณะนะครับมาแมตช์แรกก็มีที่ให้ซุ่มกันเลยทีเดียวนะครับ แสดงว่าอีก2แมตช์ต่อไปเราจะบู๊กันนะครับคือขึ้นเขาครับจะเลยนะฮะในสารานุกรมรถถังมันบอกว่ารีโหลด12หรือ13วินะ12.7ป่ะพอใส่อุปกรณ์ใส่ยุทธภัณฑ์ก็จะเหลือ10.3ครับไวขึ้นมาเยอะเลยนะฮะนะครับมาซุ่มสูงสุดได้เลยนะป้อมกิวยกได้ไม่มีปัญหายกได้สูงดิแต่หันข้างก็ยกไม่ขึ้นนะจำอะไรเชียผมเกลียดไอ้นี่มากเลย MC8 Pattern เนี่ยยิงไปมันเด้งตลอดเลยแล้วก็ปืนกิว15เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเด้งบ่อยมากครับแล้วยิ่งเจอไอ้ Pattern เนี่ยโอ้โหแม่มยิงข้างหน้านี่ต้องใช้ลูกฮีทนะฮะยิงไม่โดนด้วยป้อมยกไม่ถึงครับโผล่มาใหม่พี่ครับผมขอแก้ตัวอีกทีหนึ่งT62Aจะมาแทนเนาะได้จัดให้ครับโอ้โหจากE100ลากไปแล้วนะครับด่านนี้เขาไม่ค่อยได้บุกทางซ้ายกันเลยเนาะเลยเพิดวันนะฮะโผล่มาสิครับโผล่ทีละนิดนะฮะคงไม่ออกมาแล้วคำดาวลงบางล่างอ่ะทำไมอ่ะผมจะสไนอ่ะไม่ได้จำเป็นจริงๆฮะเกี่ยงก่อนฮะเขาไม่ไปนะครับ ผมจำเป็นต้องบูจำเป็นต้องซุ่มเพราะว่าบอกกับท่านผู้ชมไปแล้วออกมาอย่างนั้นแหละขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับโอ้เมื่อกี้แล้วเปิดวันโผล่ออกมาด้วยนะแต่ผมรีโหลดอยู่ครับโอ้โหตอนโผล่มาก็หายไปพอดีฮะจำบาวโผล่มาแค่นั้นเราไม่อยู่นิ่งคงยิงไม่โดนแล้วครับตอนนี้แมวที่บ้านวิ่งกันว่อนเลยนะโอ้โหถอยพอดีแทนที่จะวิ่งขึ้นหน้าเข้าไปหลบพงเขาอ่ะโอ้โหแม่งเรามาออกไปตอนที่เรารีโหลดไม่เสร็จบังอาจพอรีโหลดเสร็จแม่งก็ยิงไม่โดนนั่นแหละครับท่านผู้ชมเล็งหลอกโดนแน่นอนดักไว้แล้วQ15ปืนมันแม่นครับโอเคไปเลยสปอตหน่อยครับระยะวิทยุเราไม่ถึงนะฮะสังเกตในมินิแมปครับเมื่อกี้ถ้าผมไม่ลงมาผมก็ไม่เห็นพวกนั้นหรอกครับเพราะระยะวิทยุเราไม่ถึงเราต้องเข้าไปใกล้ๆครับจริงๆตอนนี้ก็ถึงแล้วแหละแต่ว่าไม่มีมุมยิงไงต้องเข้าไปยิงแล้วฮะเขาเหลือคันเดียวนะ1-7ไม่มีทางสู้อยู่แล้วโอ้เพื่อนเหลือให้เรายิงบ้างโอ้ไม่เหลือแล้วโอเคครับติ๊กถูกไปตามมารยาทคอนเฟิร์มครับก็ชนะไปนะครับทำดาเมจไป1,396เองยิงน้อยนะครับเพราะว่ายิงมี7เข้าเป้า4จก4
เนี่ยยิงไปน้อยนะครับ มีคนออกมาให้เรายิงแค่3 คนเองครับเลือดน้อยๆกันทั้งนั้นเนี่ยให้ดูนะครับว่ามันซุ่มได้ดีขนาดน้อย ถ้ามีคนออกมาให้เรายิงก็3-4 พันก็มีนะครับผมเคยยิงไป5,000กว่าๆนะซุ่มอย่างเดียวไม่ได้บุก เอ็มไม่แตกครับ ยิงไป5,600นะเอ็มไม่แตกเพราะซุ่มไงอยากเอ็มแตกต้องสปอตด้วยครับวิ่งไปบู๊Q15ผมก็บู๊มานะครับยิงไปเกือบ6,000นะ5,600 5,400แตกแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีก2 แมตช์ที่เหลือกันเลยครับ